คนว่างูเขียวว่าสั่นหรือว่าก้งสายนะพี่น้องจ๋ามึงก็จะลองซิมึงเด้อพี่น้องเด้อความกรอบพี่น้องกรอบคักแซ่บพี่น้องจ๋ากรอบเอาไงคือบอกฮุงเขาแหละ